สวัสดีครับในอัปเดตล่าสุดทางเซิร์ฟเวอร์ไวรัส 2.0 ได้อัปเดตไอเทมเข้ามาใหม่ให้กับทุกตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นั่นก็คือหนังสือคู่มือออโตบอทซัมมอนเซอร์วิเตอร์เพชเรียกได้ว่าเป็นไอเทมช่วยบอทชิ้นที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์นี้โดยจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการตั้งค่าของเหล่าซัมมอนและสัตว์เลี้ยงโดยถ้าหากซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงที่เราได้ทำการอัญเชิญมามีสกิลบัฟสกิลฮีลหรือสกิลโจมตีไอเทมชิ้นนี้จะทำให้ซัมมอนเหล่านี้สามารถใช้สกิลบัฟสกิลโจมตีสกิลฮีลได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับโดยวิธีใช้งานให้เราเปิดใช้งานไอเทมหนังสือคู่มือออโตบอทซัมมอนเซอร์วิเตอร์เพชแต่ก่อนจะตั้งค่ากันให้เพื่อนๆเรียกซัมมอนตัวที่เราต้องการจะเซตค่ามาไว้ก่อนด้วยนะครับโดยผมได้เลือกเซราฟิมออกมาใช้งานมาดูในส่วนหัวข้อแรกคำสั่งบอทจะเป็นลักษณะการทำงานของบอทโดยจะแบ่งเป็น3หัวข้อด้วยกันถ้าเราอยากให้สัตว์เลี้ยงหรือซัมมอนเราช่วยโจมตีให้ติ๊กหัวข้อแรกเอาไว้เลยแต่ถ้าหากเราอยากจะให้ซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงใช้สกิลโจมตีโดยไม่เคาะมอนให้เลือกข้อที่2หรือถ้าหากอยากจะให้ซัมมอนใช้สกิลใส่มอนสเตอร์ตัวนั้น1ครั้งแล้วให้ซัมมอนโจมตีไปเรื่อยๆให้ติ๊กข้อ1กับข้อที่3มาต่อกันที่หัวข้อที่2กันนะครับกับการตั้งค่าสกิลช่วยโจมตีถ้าหากซัมมอนตัวที่เราเรียกออกมามีสกิลช่วยโจมตีเมื่อเราคลิกเพิ่มสกิลก็จะมีรายชื่อสกิลที่สามารถใช้ได้ออกมาให้เราเลือกแต่เซเลฟิมที่ผมเลือกออกมาไม่มีสกิลช่วยโจมตีนะครับหัวข้อถัดมาตั้งค่าสกิลฮีลถ้าตัวซัมมอนที่เราได้เลือกออกมามีสกิลฮีลเมื่อคลิกไปจะปรากฏหน้าต่างสกิลฮีลที่เราสามารถตั้งค่าได้แต่ถ้าไม่มีเราก็จะไม่สามารถตั้งค่าสกิลฮีลของตัวซัมมอนได้ในส่วนรายละเอียดด้านล่างเราจะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงฮีลเราได้เมื่อถึงเปอร์เซ็นต์เลือดที่เรากำหนดแล้วก็ด้านล่างสุดให้ตั้งค่าด้วยว่าจะให้ซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงเราสามารถฮีลใครได้บ้างหัวข้อถัดมาตั้งค่าสกิลรีมานาจะตั้งค่าเหมือนกับหัวข้อตั้งค่าสกิลฮิลเลยนะครับคือถ้าตัวซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงของเรามีสกิลรีชาร์จมานาเมื่อคลิกไปจะปรากฏหน้าต่างสกิลให้เราเลือกใช้งานนะครับแต่ตัวนี้ที่ผมเลือกออกมาไม่มีสกิลรีชาร์จมานาก็จะไม่ปรากฏหน้าต่างสกิลให้เราเลือกมาต่อกันที่หัวข้อตั้งค่าสกิลบัฟให้เรากดตัวเลขเหล่านี้เพื่อที่เราจะสามารถใส่สกิลบัฟที่ตัวซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงที่เราได้เลือกออกมาใช้งานนะครับมีบัฟอะไรที่เราสามารถใช้ได้ก็เอามาใส่ให้หมดเลยนะครับแล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายตั้งค่าสกิลบัฟเพิ่มเติมในหัวข้อนี้เราสามารถเลือกได้ว่าซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงของเราจะสามารถบัฟให้กับใครได้บ้างผมเลือกเปิดทุกหัวข้อเลยหลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วตัวซัมมอนของเราจะยังไม่ทำงานนะครับโดยเราจะต้องเปิดบอร์ดตัวนำหรือตัวตามก่อนบอร์ดของซัมมอนถึงจะทำงานโดยผมได้ลองใช้แล้วถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีซัมมอนหรือสัตว์เลี้ยงในปาร์ตี้เลยนะครับเพราะเราจะได้ไม่ต้องมาโคหรือถ้าหากเรามาโคตัวมาโคที่เราตั้งค่าบัฟของซัมมอนเอาไว้เกิดหยุดการทำงานขึ้นมาตัวบอทของซัมมอนตัวนี้จะช่วยพวกเราได้มากเลยได้เวลาที่ผมต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ